อนนี้นะครับผมได้ทำการอัดเสียงไมโครโฟนที่ท่อไอเสียแยกพูดง่ายๆก็คือผมอัดเสียงท่อไอเสียแยกนะเสียงท่อรถเนี่ยเพราะว่าคลิปที่ผ่านมารู้สึกเหมือนเสียงท่อมันจะดังไม่ชัดนะครับมันยังมีเสียงลมตัดเข้ามาในหมวกกันน็อกวันนี้ผมก็เลยลงทุนนะครับอัดเสียงท่อแยกไปเลยนะครับสีส้มอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะดีขนาดไหนหวังว่าเสียงมันคงจะชัดเจนดีนะบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เสียงท่อมันอาจจะแตกๆหน่อยเพราะรู้สึกเหมือนใยแก้วมันจะน้อยมากแล้วเสียงก็จะแหลมๆแผดๆนิดนึงนะฟังเสียงท่อยาวๆไปเลยก็แล้วกัน